รู้จักนักร้องใน3นาทีสายชนนักร้องลูกทุ่งหญิงชื่อดังในอดีตชื่อเล่นเล็กเกิดเมื่อวันที่13เมษายนพ.ศ. 2490ที่จังหวัดชลบุรีเล่นลิเกคณะสายพิณวัฒนาของครอบครัวตั้งแต่ยังเด็กและชอบร้องเพลงเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งเมื่ออายุ14ปีเริ่มจากเป็นนักร้องเชียร์รำวงจากนั้นสุชาติเทียนทองได้ชักชวนมาอยู่กับวงจุฬารัตน์ของครูมงคลอมาตยคุณบันทึกเสียงเพลงแรกคือเพลงแก้มนวลแก้เพลงหอมหวนของโคสิทธิ์นพคุณทั้งสองเพลงแต่งโดยชายเมืองสิงห์อยู่กับวงจุฬารัตน์ไม่ค่อยมีโอกาสได้บันทึกแผ่นเสียงปีพ.ศ. 2508จึงออกมาตั้งวงเองชื่อวงกระดิ่งทองโดยการสนับสนุนของศรีไพรใจพระซึ่งต่อมาได้กลายเป็นคู่รักกันศรีไพรใจพระพยายามหาวิธีเพื่อให้ชายเมืองสิงห์แต่งเพลงให้ร้องอีกครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จจึงหันไปขอเพลงจากครูไพบูลย์บุตรขันด้วยงานเพลงจากปลายปากกาของมรมครูเพลงลูกทุ่งทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังมากกว่าเดิมจากเพลงที่เปลี่ยนแนวใหม่อย่างเพลงรักคนแก่ดีกว่าและอื่นๆอีกหลายเพลงรวมทั้งเพลงยมบาลเจ้าขาที่ได้แรงบันดาลใจในการประพันธ์จากการเสียชีวิตของมิตรชัยบัญชาด้วยแก่แล้วฉันก็จะรักใครจะทำไมถึงเขาแก่ไปไม่เกินกว่าวัยน้องของจากชื่อเสียงที่โด่งดังประกอบเป็นยุคขายนักร้องลูกทุ่งบุพภาสายชนมีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์หลายเรื่องอาทิเช่นชาติลำชีมนรักลูกทุ่งส้มตำหยาดฝนปีพ.ศ. 2517เลิกรากับศรีไพรใจพระส่งผลถึงเส้นทางนักร้องจึงมุ่งสู่วงการภาพยนตร์ปีพ.ศ. 2524ในวันที่ไม่มีศรีไพรใจพระสนับสนุนได้พยายามกลับเข้าสู่วงการลูกทุ่งแต่ไม่ประสบความสำเร็จบุพภาสายชนมีผลงานบันทึกเสียงราว500เพลงผลงานภาพยนตร์ราว11เรื่องก่อนเสียชีวิตในปีพ.ศ. 2533วันที่8กรกฎาคมรวมอายุ43ปีYou're my only one.